อะไรเขาเสิร์ฟทำอะไรบ้าง มีขนมถ้วยไหมคะ มีด้านข้างมีแต่ว่าชอบข้าวเฉาก๊วย แล้วไปสั่งทีหลังใช่ไหมหรือว่าสั่ง สั่งไว้เลยก็ได้ค่ะ ไม่ใช่เอามาทีหลังตอนที่เราทานเสร็จเนี่ยไม่เราสั่งไม่เคยกินเราชอบสั่ง 3 ถ้วยนะคะ ได้ถ้าได้กินเต้าหู้ได้นั่งแล้ว แล้วเรามองบทสรุปเราได้พ่อ ไม่พอ ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายอยู่ทำไมนะ